แรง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 โอ้จะไปยืนมุมนู้นเด้อ ฮะ ต่อ ไหน ต่อ โตโตอ๋อโอเคขอบคุณครับที่โบกขอบคุณครับที่โบกใส่เกียร์อะไร เกียร์วิ่งใส่เกียร์2เกียร์ เกียร์ ปั่ สอง นใส่500 อ๋อใส่500 700ก็ใส่ได้ ใส่ได้นะ แต่ก็ต้องยกมันรู้สึกมันก็ ไม่ต่างกันหรอมั้ง ครับคล้ายๆกันกับนั่นแหละ มันดินแห้งเนาะใช่ดินแห้ง แต่ต้องลองแต่ใบถ้าใบใหม่อาจจะหนัก ใบไม้ก็หนักอยู่นั่นเลยนี่ใบหมด ให้ลองดูตอนใบใหม่ นี่ครับคันนี้ชอบเล่นของใหญ่ก็ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับ32เสียโบ๊ทครับโอ้แรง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 นี่ครับใส่เกียร์ 1ครับผมอ๋อเกียร์ 1เฉพาะดินตรงนี้ครับเป็นดินปลวกดินเปียกดีมากเลยครับเนี่ยโอ้แปลงนี้ปลูกอ้อยครับเสียโบ๊ทอาจารย์โบ๊ทของเราแปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4 ไร่ครับมาเลยครับจัดเกียร์ 2PTO ก็540นะครับเสียงนี่พอเสียโบ๊ทคิดว่าเอา50มาปั่นนะครับมันจริงไม่ใช่นะครับแกไม่รู้ครับแกมาทีหลังจะได้เป็น32นี่แหละแต่โรตารี่นี่ของผมนะครับ182ครับผม183ไม่ใช่182โอ้อ้าวยกทำไมนะต่อครับต่อเฮ้ยแรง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 โอ้โหไงดันไม่ลื่นเลยก็ขับรถคล่องนะครับปกติโรตารี่ของ32ก็จะเป็น165นะครับประมาณนั้น
อนนี้เล่น183เลยครับ ก็ความรู้สึกก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่ว่าตอนนี้ฟันมันหมดนะครับแต่ถ้าฟันใหม่ก็อาจจะเหนืดเหมือนกันครับจวดครับจวดมันจะวิ่งตามก็วิ่งตามไม่ทันหรอกโอ้สุดยอดครับสุดยอด4 ไร่ก็ไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะครับเพราะว่าเป็นดินแห้งครับผมปั่นง่ายนิดนึงมาแล้วครับสังเกตดูนะครับใหญ่เกินรถมากครับดูครับความแรงครับโอ้โหเหยียบทีนึงนี่ควันดำนี่พุ่งออกเลยครับเดี๋ยวจะวิ่งตามครับเดี๋ยวจะวิ่งตามสักเที่ยวหนึ่งเกียร์ 2เกียร์ 2เกียร์ 3เกียร์ 2ครับจะวิ่งตามก็เหนื่อยแล้วครับคลิปนี้นี่ตั้งใจสร้างโดยเฉพาะครับเดี๋ยวมารออยู่ตรงนี้แหละ
อีก2 รอบก็หมดแล้วครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนี่ครับคูโบต้าใส่เสื้อยันมาครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ